เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาฝนตกแดดออกน้ำท่วมใหญ่ฟ้าฝนแปรปรวนหรือผลผลิตราคาตกต่ำทำไมพวกเราเนี่ยถึงรับมือกันไม่ค่อยทันก็เพราะว่าระบบเตือนภัยหรือการมองเห็นภาพรวมของโลกเรามันยังล่าช้าอยู่ด้วยกับผมแต่วันเนี้ยประเทศจีนเขาเพิ่งยิงจรวดรุ่นใหม่ชื่อลี่เจียน1 Y15 ขึ้นไปบนอวกาศและไม่ได้ส่งแค่ดาวเทียมธรรมดาไปถ่ายรูปด้วยครับแต่เขาส่ง AI ขึ้นไปทำงานประสานกันบนดาวเทียมด้วยเด้อคำถามคือแล้วดาวเทียมที่มี AI บนฟ้าเนี่ยมันจะเกี่ยวอะไรกับคนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเขาเนาะแอดว่ามันก็เกี่ยวอยู่เด้อครับพี่น้อง เพราะมันคือเทคที่จะมาช่วยทำนายปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งโรคระบาดในพืชสวนไร่นาและการขนส่งสินค้าการเกษตรได้แบบทันท่วงทีเหมือนโลกเนี่ยมีตาทิพย์อัจฉริยะคอยเฝ้ามองและเตือนภัยให้เราตลอด24ชั่วโมงโดยไม่ต้องรอส่งข้อมูลกลับมาประมวลผลที่พื้นดินให้เสียเวลาอีกต่อไปด้วยครับผมตามข่าวนะครับเมื่อวันที่24กรกฎาคมปี2026ที่ผ่านมาเนี่ยณเขตนวัตกรรมอวกาศเชิงพาณิชย์ตงเฟิงประเทศจีนได้มีการปล่อยจรวดขนส่งที่มีชื่อว่าหลี่เจี้ยน1 Y15 ขึ้นสู่ท้องฟ้าเจ้าจรวดลำเนี่ยได้รับภารกิจสำคัญคือการนำดาวเทียมจำนวน5ดวงนี่ครับขึ้นไปปล่อยสู่วงโคจรรอบโลกแต่ไฮไลท์สำคัญที่ทำให้ต้องจับตาคือมันไม่ใช่แค่เรื่องจรวดและดาวเทียมธรรมดาด้วยครับแต่เป็นเพราะในบรรดาดาวเทียมทั้ง5ดวงนั้นน่ะมีดาวเทียมอยู่2ดวงนะครับที่ติดตั้งระบบ AI ติดตัวขึ้นไปด้วยครับผมพี่น้องอาจจะสงสัยว่าปกติเนี่ยดาวเทียมเขาก็ทำงานกันอยู่แล้วโมเมนติแอดขอเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้เด้อครับดาวเทียมแบบเดิมเนี่ยหรือยุคเก่านะครับเปรียบเสมือนกล้องถ่ายรูปตาบอดพอดาวเทียมบินผ่านประเทศไทยมันก็กดชัตเตอร์ถ่ายรูปแชะแต่ตัวมันเองครับไม่รู้หรอกครับว่าในรูปนั้นน่ะมีอะไรบ้างมันต้องรอส่งไฟล์รูปภาพขนาดมหึมาเนี่ยกลับมาที่ศูนย์รับสัญญาณภาคพื้นดินแล้วให้คอมพิวเตอร์ยักษ์บนสถานีเนี่ยหรือมนุษย์เรามานั่งเปิดดูนั่งวิเคราะห์กันอีกเป็นวันๆหรือเป็นสัปดาห์นะครับสมมุติว่าถ่ายติดภาพไฟป่าหรือน้ำไหลทะลักกว่าคนบนพื้นดินจะวิเคราะห์เสร็จไฟก็ไหม้หมดป่าน้ำก็ท่วมมิดหัวไปแล้วครับผมดาวเทียมยุคใหม่ใส่ AI ที่จีนเพิ่งส่งขึ้นไปเนี่ยเปรียบเสมือนนักสืบตาไวพร้อมสมองเพชรพอถ่ายรูปปุ๊บ AI ที่ติดอยู่บนตัวดาวเทียมเนี่ยจะทำการคิดวิเคราะห์ประมวลผลภาพนั้นทันทีบนฟ้าเลยครับถ้ารูปติดภาพน้ำเริ่มล้นเขื่อนหรือไฟเริ่มไหม้ป่าเนี่ยมันจะรู้ทันทีและส่งสัญญาณเตือนด่วนลงมายังพื้นดินทันทีโดยไม่ต้องรอส่งไฟล์ภาพขนาดใหญ่กลับมาประมวลผลที่ภาคพื้นดินให้เสียเวลาอีกต่อไปครับคุณลี่เฉาซึ่งเป็นหัวหน้านักวิศวกรเทคโนโลยีเนี่ยได้ออกมาอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายครับว่าในอดีตเนี่ยการประมวลผลข้อมูลอวกาศระดับโลกแบบเนี้ยมันมีข้อจำกัดอยู่2อย่างครับข้อแรกคือขาดความครอบคลุมทั่วโลกแบบว่าดาวเทียมต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยเชื่อมโยงกันนะครับและข้อ2คือความล่าช้าไม่ทันท่วงทีประมาณว่าส่งข้อมูลกลับมาบนพื้นดินไม่ทันใช้งานจริงนะครับแต่นวัตกรรมใหม่ที่จีนทำครั้งเนี้ยคือการทำให้ดาวเทียมทุกดวงบนฟ้าพูดคุยและทำงานประสานกันเป็นทีมเมื่อดาวเทียมดวงหนึ่งเห็นข้อมูลอีกดวงเนี่ยก็จะช่วยประมวลผลส่งต่อกันเป็นเครือข่ายลอยฟ้าขยายขอบเขตการทำงานของ AI จากเดิมที่เคยอยู่แค่ในห้องแอร์บนพื้นดินให้ขยับขยายขึ้นไปโลดแล่นและคิดวิเคราะห์อยู่บนห้วงอวกาศอย่างเต็มรูปแบบครับพี่น้องยุคเนี้ยคือยุคสงครามข้อมูลข่าวสารและความเร็วครับใครรู้ไวตอบสนองไวคนนั้นน่ะได้เปรียบการที่จีนน่ะผลักดันเทคอวกาศเชิงพาณิชย์โดยใช้จรวดขนส่งเอกชนร่วมกับการใส่ AI เข้าไปด้วยแอดเห็นแนวโน้มสำคัญอยู่3อย่างครับพี่น้องอย่างแรกก็คือต่อไปเนี่ย
อวกาศเนี่ยจะไม่ใช่แค่สถานที่ส่งยานไปสำรวจแค่ดวงจันทร์แบบในหนังอีกต่อไปเด้อแต่จะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลเหมือนเราครับยกเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ยักษ์ขึ้นไปไว้บนฟ้าข้อมูลป่าไม้มหาสมุทรสภาพอากาศจราจรทางเรือและการจัดการพลังงานเนี่ยจะถูกประมวลผลอยู่บนฟ้าแบบทันทีครับผมอย่างที่สองคือการประมวลผลข้อมูลบนอวกาศแล้วส่งเฉพาะผลลัพธ์การวิเคราะห์ลงมาพื้นดินจะช่วยลดการใช้แบนด์วิดต์สัญญาณคลื่นวิทยุได้อย่างมหาศาลสัญญาณไม่ติดขัดทำให้ค่าบริการเทคโนโลยีข้อมูลในอนาคตนะครับจะมีราคาถูกลงคนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอันเนี้ยแอดค่าไปด้วยครับ อย่างที่3คือการแข่งขันอวกาศเชิงพาณิชย์จะคึกคักมากขึ้นจากเดิมที่เรื่องอวกาศเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐบาลหรือกองทัพใช้เงินภาษีมหาศาลต่อไปนะครับจะกลายเป็นเรื่องของบริษัทเอกชนและนวัตกรรมใหม่ๆที่เน้นประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันของมนุษย์ครับพี่น้องทีนี้ถามว่าแล้วประเทศไทยของเราน่ะมันอยู่ตรงไหนในสมการเนี่ยพี่น้องอย่าคิดว่าเราเป็นแค่ผู้เฝ้ามองอย่างเดียวเด้อประเทศไทยเราเนี่ยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของอาเซียนซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรรมและมีความเสี่ยงต่อภัยธรรมชาติก็ไม่น้อยนะครับประเทศไทยเราเนี่ยสั่งซื้อและใช้บริการข้อมูลจากดาวเทียมต่างชาติเยอะมากในการจัดการน้ำวางผังเมืองและเฝ้าระวังภัยพิบัติการที่ดาวเทียมยุคใหม่เนี่ยมี AI ประมวลผลได้รวดเร็วจะช่วยให้หน่วยงานกู้ภัยหรือกรมชลประทานของไทยเราเนี่ยสามารถรับข้อมูลเตือนภัยล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำขึ้นเช่นสามารถคาดการณ์มวลน้ำหรือจุดความร้อนไฟป่าในภาคเหนือได้แบบนาทีต่อนาทีช่วยลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจของประเทศได้ปีละหลายหมื่นล้านบาทเลยด้วยครับผมและภาคการเกษตรของไทยเราเนี่ยคือหัวใจของชาติแต่เกษตรกรบ้านเราเนี่ยมักประสบปัญหาปลูกตามดวงหรือแพ้ทางฟ้าฝนนะครับหากเทคโนโลยีดาวเทียม AI เนี่ยเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ในวงกว้างมันจะถูกย่อยมาเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือให้เกษตรกรไทยเนี่ยใช้ฟรีหรือราคาถูกๆได้เนาะเพื่อใช้ในการเช็คสภาพดินความชื้นลมฟ้าอากาศหรือแม้แต่การตรวจจับโรคพืชในสวนในนาจากภาพดาวเทียมก็เป็นไปได้ด้วยครับผมการที่ประเทศจีนส่งจรวดพาดาวเทียมติด AI เนี่ยขึ้นไปบนอวกาศในครั้งนี้มันคือการยกสมองกลขึ้นไปบนฟ้าเพื่อมาเป็นตาทิพย์ดูแลคนบนพื้นดินช่วยให้การประมวลผลข้อมูลโลกทำได้ทันทีวินาทีต่อวินาทีครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วผลประโยชน์จะตกมาถึงผู้คนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับมือภัยธรรมชาติที่แม่นยำขึ้นการทำเกษตรที่ประหยัดต้นทุนขึ้นและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนครับผมแต่กว่าเทคนิคจะมาถึงไทยคงต้องใช้เวลากันเนี่ยนะครับพี่น้อง ถ้าชอบเรื่องล้ำๆเล่าบ้านๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ